One Better After Another นะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนังที่ผมชอบมากที่สุดของ PTA นะครับหรือผู้กำกับที่ชื่อว่าพอล โทมัส แอนเดอร์สันนะครับซึ่งหนังทั้งหมดของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ทำออกมาถี่หรือว่าเยอะมากรวมทั้งหมดที่เขาเคยทำมาก็ประมาณ10เรื่องแต่ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยคุณจะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังของเขาทุกเรื่องมีคุณภาพทุกๆเรื่องเลยซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ดูไปประมาณครึ่งหนึ่งของหนังทั้งหมดของเขาอะนะครับโดยเรื่องที่ได้ชื่อก็จะมี Devil Wears Boogie Nights Magnolia พันดังเลิฟแล้วก็รวมไปถึง One Better After Another นะครับก็เป็นหนังที่ผมดูส่วนตัวผมจะชอบเรื่องนี้มากที่สุดนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดถึงคุณค่าความเป็นหนังเนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ติดที่สุดของ PTA ในหมู่นักวิจารณ์ทั่วไปแต่สำหรับผมชอบมันมากที่สุดเรียกว่ารักเลยก็ว่าได้ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับกลุ่ม2กลุ่มนะครับที่ต่อสู้กันนะครับโดยกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มกบฏนะครับโดยมีลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเนี่ยเล่นเป็นพระเอกเป็นมือวางระเบิดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของฝั่งรัฐบาลโดยมีชอนเพนที่เล่นเป็นทหารคล้ายๆกับหัวหน้าของกลุ่มนี้เนี่ยเป็นปรปักษ์กับกลุ่มกบฏนะครับโดยที่ทางฝั่งของพระเอกเนี่ยก็จะมีแฟนนะครับซึ่งก็เป็นแกนนำของกลุ่มต่อต้านเหมือนกันโดยแฟนคนนี้เนี่ยเขาก็ดันไปมีสัมพันธ์กับหัวหน้าของกลุ่มของรัฐบาลหรือว่าทหารซึ่งก็คือผู้พันล็อกจอนะครับโดยผมขอพูดถึงชอนเพนก่อนนะครับก็คือผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเขามีการแสดงที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากไม่ว่าใครดูเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ต้องได้เข้าชิงออสการ์ในสาขานักแสดงนำหรือสมทบชายยอดเยี่ยมสักอันนะครับแล้วก็เขาเหมือนว่าสร้างตัวร้ายใหม่ของโลกภาพยนตร์ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยผู้พันล็อกจอเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ไอคอนิกที่คนจะเอากลับมาพูดถึงเรื่อยๆอาจจะเป็นลักษณะเดียวกับแอนทอนทิกเกอร์ใน No Country for Old Man เลยผมว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งการแสดงของเขาเนี่ยเหมือนเขาคิดท่าทางเหมือนเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วก็มีการทำปากทำกรามอะไรของเขาที่มันดูมีเอกลักษณ์เขาเหมือนเล่นทั้งตัวการแสดงของเขาทั้งร่างกายเนี่ยทั้งเดินกระเพกหรือว่าอะไรเนี่ยคือมันเหมือนสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาแบบแล้วมันก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากก็ต้องยอมรับว่านักแสดงคนนี้ตีความตัวละครตัวนี้ได้ดีมากๆแล้วก็ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเขาเหมือนผมรวมไปถึงอีกคนนึงนะครับก็คือเบนิชิโอเดลโตโรเนี่ยก็คือเล่นเป็นเซนเซในเรื่องเนี่ยนะครับผมก็ชอบการแสดงของเขาเช่นกันซึ่งมันก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็เท่ในระหว่างเดียวกันก็ตลกด้วยซึ่งหนังเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบที่เขาเล่าไปแบบว่าไม่ต้องมาเกริ่นว่าอะไรเป็นอะไรให้คนดูรู้สึกซึมซับไปกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เซนเซเนี่ยพาพระเอกหนีเนี่ยแล้วก็ในแก๊งของเขาเนี่ยเรียกว่าเปรียบเสมือนแบบเป็นคล้ายๆกับกลุ่มคนเม็กซิโกเนี่ยก็ต้องหนีกับทหารเหมือนกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องอธิบายแผนว่าจะเป็นอย่างนู้นหรือว่าเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็เล่าเรื่องไปเลยแล้วเราก็ตามไปกับเส้นเวลานั้นได้โดยที่เราไม่ต้องรู้เนื้อหาอะไรมากมายแต่เราก็ยังเอนจอยไปกับโมเมนต์นั้นได้โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะเรียกว่าซับจอนร่าลงไปเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนังแมนฮันต์นะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบคนทั้งเมืองตามผู้ชายคนหนึ่งอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับถ้ายกตัวอย่างก็เป็นแม็กฟูลี่โรดนะครับหรือว่าเป็น No Country for Old Man ก็ได้นะครับก็คือเป็นการไล่ล่าคือตอนเปิดมาเนี่ยเขาก็จะปูเรื่องของสองฝั่งหลังจากนั้นพอเขาปูเรื่องเสร็จเนี่ยพอเขาเริ่มมีการไล่ล่าปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่านาฬิกามันนับทันทีแล้วมันก็จะดำเนินไปคุณก็จะรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มันเริ่มไล่ล่าจนมันจบเรื่องเลยนะครับมันก็จะได้ฟีลคล้ายๆกับฟูลี่โรดตอนที่มันออกรถไปเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันก็เหมือนขับรถอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็จะให้ฟีลลิ่งคล้ายๆลักษณะเดียวกันถ้าใครชอบหนังสไตล์นี้ก็แนะนำเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับพูดง่ายๆคือการไม่หยุดของเวลาของหนังเนี่ยมันทำให้หนังเนี่ยมีความตื่นเต้นแทบจะตลอดเวลาทั้งเรื่องแล้วก็ทำให้คนดูอยากดูว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับโดยอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของเรื่องนี้เนี่ยคือโลกนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีเซตติ้งจักรวาลที่
มันมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่ผมขอเปรียบเทียบง่ายๆกับจอห์นวิกนะครับโดยถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างในโลกของจอห์นวิกนะครับมันก็จะมีกลุ่มนักฆ่า The Continental อะไรพวกนั้นนะครับก็จะมีแก๊งคนจรจัดที่เล่นโดยมอร์เฟียสจากเรื่อง The Matrix เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีสภาสูงมีพวกหมอใต้ดินมีพวกสัญญาตาเลือดอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันโลกของ One Battle After Another เนี่ยมันก็จะเป็นมีกลุ่มกบฏมีแก๊งเม็กซิโกของเซนเซเนี่ยครับก็จะเปรียบเสมือนกับแก๊งคนจรจัดที่มาช่วยพระเอกแล้วก็สภาคนขาวของฝั่งพวก White Supremacy ของพวกแก๊งคริสต์มาสอะไรของกลุ่มคนที่ผู้พันล็อกจอเนี่ยอยากเข้าไปมีส่วนร่วมคือเหมือนเป็นความใฝ่ฝันของเขาเป็นกลุ่มคนขาวในเรื่อง One Battle เปรียบเสมือนแบบสภาของกลุ่มในโลกของจอห์นวิกนะครับมันก็จะมีกิมมิคพวกหมอที่มาช่วยตัวพระเอกในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นลัทธิของคล้ายๆกับแก๊งกบฏคือต่างคนก็ต่างมีคล้ายๆอะไรที่เป็นโลกจักรวาลของเขาที่มาช่วยเกื้อหนุนกันในลักษณะนั้นนะครับรวมไปถึงแก๊งแม่ชีปลูกกัญชาในเรื่อง One Battle After Another เนี่ยนะครับแล้วก็อย่างสัญญาตาเลือดของโลกจอห์นวิกเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่ามันเปรียบเสมือนได้กับไอ้เครื่องส่งสัญญาณสำหรับคนที่ใช้ในแก๊งที่ไว้ใจเท่านั้นในกลุ่มกบฏของเรื่อง One Battle นะครับแต่ว่าโดยเขาเนี่ยจะไม่ได้เล่าคล้ายๆกับจอห์นวิกที่จอห์นวิกเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นลักษณะคอมิกนิดนึงเล่าว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นคล้ายๆกับเกมนะครับว่าแบบเหมือนเซตติ้งโลกมันค่อนข้างจะชัดเจนในขณะที่ One Battle After Another เนี่ยเขาจะค่อนข้างเซตติ้งแบบโลกความจริงนิดนึงแต่ผมก็ยังรู้สึกอยู่ว่ามันมีกิมเมคอะไรเล็กๆน้อยๆแบบมีจักรวาลที่จักรวาลนี้มันก็เข้าใจตัวของมันเองแต่ว่าก็ไม่ได้เล่าให้มันคอมิกมากซึ่งผมว่ามันก็ลงตัวมากๆเลยโดยหนังของ PTA เนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะได้รู้สึกมากว่ามันมีเอกลักษณ์มากๆโดยเรื่องที่เขาชอบทำเนี่ยเขาจะชอบทำเรื่องที่มันสมจริงแต่มันก็ตลกร้ายไปในเวลาเดียวกันนะครับรวมไปถึงเพลงที่เป็นเพลงประกอบที่มันจะรู้สึกเสียงดังแบบให้คนดูได้ยินชัดเจนแต่มันก็ปลุกเร้าโดยบอกไม่ถูกว่ามันต้องเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีมากๆที่จะทำให้แบบเพลงมันโดดออกมาแต่ว่ามันก็ยังได้ฟีลลิ่งที่ดีไม่ใช่เพลงที่แบบดึง attention คนไปหรือว่าดึงความรู้สึกคนมากเกินไปการควบคุมดนตรีของ PTA เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากๆเลยซึ่งเขาก็จะทำในหนังเรื่องที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นพวกพังดังเลิฟหรือว่าแบบในบุ๊กี้ไนท์ผมก็คิดว่าน่าจะมีคือผมดูไปค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าเนี่ยแหละครับมันก็จะเป็นเอกลักษณ์จริงจังตลกร้ายแล้วก็เพลงประกอบที่โดดเด่นนี่คือแบบ PTA มากๆเลยเท่าที่ผมดูมานะครับโดยที่ด้านคุณค่าของหนังนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ติดแบบท็อป 5 อะไรของ PTA ขนาดนั้นนะครับแต่ส่วนตัวที่ผมบอกไปเลยนะครับมันเข้าเส้นผมมากๆมันดึงดูดผมตั้งแต่วินาทีแรกจนจบเลยแล้วผมก็จัดให้มันเป็นหนังที่สเตจทูท็อป100ของผมในทันทีเลยหลังดูจบหรือว่าตั้งแต่ระหว่างดูอยู่ด้วยซ้ำนะครับก็โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมก็จะไปเก็บหนังของ PTA เนี่ยให้หมดทั้งประมาณ10 เรื่องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นThe Master นะครับ Inherent Wife Phantom Thread อะไรสักอย่างที่ Daniel Day-Lewis เล่นกับเขาอีกเรื่องนะครับแล้วก็น่าจะมี Hard Eight แล้วก็อะไรอีกสักเรื่องคงต้องไปเก็บให้หมดนะครับก็หนังของผู้กำกับคนนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงมันก็เลยค่อนข้างจะต้องเหมือนหาเวลาดูนิดนึงก็เป็นอะไรที่ก็เลยต้องหาจังหวะโอกาสดีๆนะครับก็แนะนำเพื่อนๆเลยถ้าใครอยากเริ่มต้นเนี่ย One Battle After Another เนี่ยเป็นหนังที่เหมือนเป็นประตูบานแรกให้เข้ามาสู่โลกของ PTA หรือว่า Paul Thomas Anderson ได้เลยนะครับผมก็แนะนำเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปสินค้าใต้ลิงก์ก็สามารถกดกันได้เลยนะครับเรามีซูเปอร์แตงแล้วนะครับรูปภาพด้านหลังถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายโดยคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่าแบบทุกองค์ประกอบของหนังหรือว่าสปอยทุกส่วนทุกแง่มุมของหนังขนาดนั้นจะเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกจริงๆหลังดูชอบอะไรหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรก็เอาออกมาสั้นๆได้ใจความแต่ละเรื่องแต่ว่าไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับ